ก็มีสีแดงอยู่นะทำไมข้ามไปเร็วจังครับคุณหมอครับมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรไปเร็วจังมันไม่มีอะไรมันก็ได้โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเพื่อนมีหน่อยเดี๋ยวต้องผมอยู่ใกล้ๆพี่เวฟเนี่ยผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วมาดูว่าผมจะเป็นยังไงเอาละครับผมตอนนี้เรามาฟังผลสุดท้ายของคริสกับพี่เวฟเราได้ผ่านผลสุขภาพมา2อย่างแล้วซึ่งวันนี้เขาบอกว่ามันลึกที่สุดเลยพี่เวฟเป็นอาการแบบนี้เพราะแอบเห็นผลตัวเองแล้วนะครับแล้วรู้สึกว่าว้าวไม่ได้แล้วเริ่มของพี่เวฟก่อนเลยดีกว่าใช่ครับโอเคเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเนาะการตรวจปัสสาวะมันจะบอกว่าที่ผ่านมาชีวิตเราเนี่ยการเผาผลาญเป็นยังไงเรากินอะไรไปบ้างหรือว่าลำไส้ของเราเป็นยังไงผลทางปัสสาวะมันจะไม่โกหกเนาะเพราะฉะนั้นมันจะจับได้ว่าเราเป็นคนพฤติกรรมยังไงใช้ชีวิตไลฟ์สไตล์ยังไงเนาะคราวนี้เรามาดูการเผาผลาญของแต่ละตัวนะครับเนาะอันแรกคือการเผาผลาญของแป้งนะครับเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของคุณเวฟเองเนี่ยการเผาผลาญของแป้งก็โอเคไม่มีปัญหาพอเรามาดูอันที่2พูดถึงเรื่องการเผาผลาญไขมันนะครับก็ค่อนข้างโอเคนะครับเนาะเพราะว่าไม่มีปัญหาดีหน่อยพอเรามาดูตัวที่3เนี่ยตัวที่3กับตัวที่4ถือว่าโอเคนะครับเนาะตัวที่3ตัวที่4มันบ่งบอกว่าร่างกายเนี่ยขาดวิตามิน B หรือเปล่านะครับเนาะก็ถือว่าไม่ขาดอยู่ในเกณฑ์ที่พอเหมาะค่อนข้างโอเคถ้าเรามาดูเนี่ยตัวแรกซิเทรตเนี่ยโอเคนะครับเนาะพอเริ่มมาหลังๆเริ่มมีติดเริ่มเหลืองเริ่มแดงเนาะซึ่งมันคืออะไรมี very high ด้วย very ซึ่งมันคืออะไรครับ นะครับเนาะอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้ค่านี้มันสูงขึ้นนะครับเนาะอย่างแรกก็คือมีเชื้อราลำไส้มีปัญหานะครับเนาะคุณเวฟเคยบอกว่าตัวเองเป็นคนท้องผูกถูกไหมครับเนาะอันนี้เราต้องไปหาสาเหตุว่าทำไมถึงท้องผูกนะครับเนาะอย่างแรกก็คือเชื้อราเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้การผลิตพลังงานผิดปกติไปอย่างที่2ก็คือโลหะหรือว่าสารพิษที่มันปนเปื้อนเข้าไปในร่างกายทำให้ร่างกายเราไม่ผลิตพลังงานแต่ตัวอื่นๆนะครับพอลงมาก็ดูคล้ายกันเหมือนเลยนะครับเนาะก็คือปัญหาเนี่ยส่วนมากหลักๆของคุณเวฟเนี่ยเกิดจากลำไส้ที่ไม่ดีนั่นเองปกติต้องเข้าใจก่อนว่าทุกคนเกิดมามีเชื้อราในลำไส้แต่ว่าจำนวนเชื้อราเนี่ยควรอยู่แบบไม่เยอะมากต่อไปมาคริสบ้างได้เลยครับของคุณคริสนะครับอย่างแรกไม่ค่อยน่าเป็นห่วงหรอกไม่ค่อยน่าเป็นห่วงใช่เพราะว่าอายุยังน้อยถูกต้องครับแม่อายุยังน้อยที่จริงถือว่าดีหมดนะครับน้อยยังไม่ได้แย่มากขนาดนั้นนะครับการเผาผลาญทั้งแป้งทั้งไขมันนะครับเนาะก็ถือว่ายังโอเคอยู่ของคุณคริสเองเนี่ยมันก็มีสีแดงอยู่นะทำไมข้ามไปเร็วจังครับคุณหมอครับมันไม่มีอะไรมันไม่มีอะไรไปเร็วจังมันไม่มีอะไรมันก็ได้ก็ได้เดี๋ยวต้องผมอยู่ใกล้ๆพี่เวฟเนี่ยผมจะกลับมาที่นี่อีกครั้งแล้วมาดูว่าผมจะเป็นยังไงครับผมนะครับเนาะแต่ว่าของคุณคริสเนี่ยที่บอกไว้ว่าเป็นคนไม่ชอบกินผักเนาะครับใช่ไหมถูกไหมนะของคุณคริสเนี่ยมันบอกได้ว่ากินโปรตีนไม่ถึงโอ้แน่นอนเลยนะครับเนาะเนี่ยที่มันขึ้นเลยอะมิโนแอซิดมันไม่ถึงคือเราออกกำลังกายเราต้องการสร้างกล้ามเนื้อครับแต่ถ้าเรากินไม่ถึงมันคือการสลายกล้ามเนื้อคือกล้ามเนื้อมันก็มันฟื้นฟูไม่ได้เพราะว่าขาดสารอาหารถูกไหมครับมันรีคาเวอรี่ไม่ได้เพราะฉะนั้นสมมุติคนที่ออกกำลังกายหนักๆเนี่ยยกหนักกับเทรนเนอร์อะไรเงี้ยถูกไหมครับเนาะโหกว่าจะ recover ปวดกล้ามเนื้อเป็นแบบ 3-4 วันเลยอันนี้บอกเลยว่ากินไม่ถึงไม่ว่าจะเป็นการปวดแบบนั้นมันไม่ได้แปลว่าดีถูกไหมครับคือที่จริงปวดชอบเลยนะคือไม่ถ้าปวดแต่ว่าคุณออกกำลังกายถึงยกดีมีกล้ามเนื้อฉีกขาดแต่ว่าปวดมันควรอยู่สัก24-48 ชั่วโมงเท่านั้นแล้วมันไม่ควรเกินมากกว่านั้นถ้ามันเกินมากกว่านั้นมันแปลว่าร่างกายใช้ recovery นานเกินไปที่จริงตัวการอักเสบของสมองนะครับเนาะที่จริงน่าจะจากของหวานนะครับเนาะที่มาเป็นตัวกวนมากที่สุดนะครับเนาะมีอะไรน่าเป็นห่วงครับพี่หมอที่จริงไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากเท่าไหร่แล้วมันสีเหลืองๆมันคืออะไรก็คือจากของหวานที่มันเยอะไปหน่อยเท่านั้นเองนะครับลดของหวานนิดนึงนะครับเนาะส่วนลำไส้เนี่ยเรามาดูเห็นไหมค่อนข้างโอเคนะครับถือว่าอันนี้ถือว่าปกติเลยถือว่าแปลว่าการขับถ่ายเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับเนาะไม่น่าเป็นห่วงเลยนะครับการขับถ่ายถือว่าโอเคไม่แย่มากอย่างดีเลยเนาะโอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งจบเพื่อนมีของหวานนะครับเหมือนกันนะแล้วของคุณเวฟประมาณเท่าไหร่800กว่าอันนี้ได้134โอเคน้องของเยอะมากกว่าคุณหมอถามนิดนึงสมมุติว่าอย่างเช่นคริสชอบกินของหวานการกินผักสามารถมาลด
เขาเรียกว่าลดค่าของ ได้ ร่าง ได้ กาย นะครับเนาะก็คือเทคนิคเรารู้ว่าเราเป็นคนชอบของหวานมากแล้วเราอดไม่ได้ ครับ นั้นแนะนำกินผักก่อนแล้วก็ค่อยกินของหวานหรือกินข้าวตามนะครับเพราะว่าผักมันมีใยอาหารไฟเบอร์ถูกไหมครับเนาะพอเรากินพวกนี้ไปแล้วเนี่ยไฟเบอร์มันไปเคลือบกระเพาะกับเพื่อลำไส้เรา ครับ แล้วหลังจากนั้นพอเราไปกินของหวานเนี่ยของหวานน้ำตาลเนี่ยมันดูดซึมได้น้อยลง แล้วก็เราก็เทมันทิ้งอะครับเรา ค่าเหล่านี้ก็เลยจะได้ น้อยลง ไปด้วย ใช่ โอ้โหนี่เป็นเทคนิคสำหรับผู้หญิงที่ชอบกินของหวานนะฮะ เทคนิค น้อย สำหรับ กิน คุณ ผัก ด้วยครับ สำหรับ ที่ชอบ ผม กิน ด้วย ของหวานครับ แต่ดันไม่ชอบกินผักแต่ต้องหาวิธีก่อน อันสุดท้ายนะครับเนาะก็เกี่ยวกับสภาพแวดล้อมนะครับมลพิษต่างๆนะครับเนาะก็ถือว่ายังไม่ได้เยอะมากนะครับโอเคค่าของตัวคุณคริสถ้าเรามาดูทั้งหมดถูกไหมครับ ครั เนาะ บ เรื่องจากการเจาะเลือดแล้วก็ทั้งปัสสาวะถูกไหม ครับ ครับเนาะหลักๆคุณคริสก็ดีกว่าคุณเวฟเนาะเอาตามตรงนะครับเนาะ ครับ ของคุณคริสก็หนึ่งก็คือมีกรดยูริกเนาะ ครับ กรดยูริกที่มันสูงนิดนึงนะครับเนาะได้8จุดกว่านะครับเนาะอันนั้นก็เราก็ต้องพยายามให้มันลดลงละกัน โอเค นะค ครั รับบ เนาะอย่างที่สองก็อาจจะเป็นเรื่องไขมันเล็กน้อยเพราะอาจจะชอบกินของทอดถูกไหมครับแต่พวกนี้มันยังแก้ไขได้ซึ่งยังไม่ต้องกินยานะครับเราปรับเปลี่ยนพฤติกรรม พฤติกรรมเอา นะครับพฤติกรรมเอาแล้วก็อันที่ 3 น่าจะเป็นเมื่อกี้ที่พูดไปก็คือเรื่องการกินโปรตีน โปรตีน ที่ไม่ถึง ไม่ถึง ถูกไหมครับเนาะก็ต้องไปเพิ่มโปรตีนแล้วกันโอเคจากครั้งที่แล้วนะครับที่เรา ครับ พูดถึงเรื่องผลเลือดกันนะครับเนาะ ครับ ได้ไปทำอะไรมาบ้างเองครับ ผม เอาความเป็นจริงนะ เอาความเป็นจริงเลยคือผมกินไก่ทอดน้อยลงเยอะมาก เพราะว่าคุณพ่อผมมาแอบไปเห็น ครับ แฟ้มที่อยู่ที่บ้านของมิตรควันนี่แหละแล้วเขาก็เอากลับบ้านไป ทีนี้เขาสั่งเลยว่าให้กินไก่ทอดให้น้อยลง ดีมาก แล้วก็ตอนที่เจอกับคุณหมอเวฟเขาบอกให้ผมลดไข่ อ่า ซึ่งผมเป็นคนชอบกินไข่มาก สุดยอดของความชอบกิน ผมก็ลดกิน 2 อย่างนี้ครับ แค่ 2 อย่างนี้เลย แล้วก็มีกิน อ๋อ ผัก ใช่แล้วก็กินผักมากขึ้น อืม ถึงแม้จะยังไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่ครับ แต่มันเป็นมิชชั่นที่ เย เว อะ ฟจัด มาก มา แล้วก็กินแบบคือครั้งแรกในชีวิตหลายอย่างเลย ใช่ เพราะชีวิตนี้ไม่เคยกินเห็ดไม่เคยกิน ผมจะจำชื่อโปยเล้งไปอีกนาน โอ้ย ผมไม่เคยกินมันเลยอ่ะ พาผมไปกินชาบู เอาเนื้อวากิวมาวาง เรา แต่ ก็ ห้าม ดี กิน ใจ เนื้อ แล้วได้กิน ได้กินแค่จานนั้นจานเดียวครับ มีอยู่ 5 ชิ้น 5 ชิ้นเท่านั้น แล้วที่เหลือผักหมดเลย ของคุณเวฟอะครับ ก็ตั้งแต่รู้มานะครับ คือแน่นอนคือผมก็จัดผักให้กับน้องชายได้กินกันแล้วผมเองก็ได้กินอยู่แล้ว อืม แต่สิ่งที่ปรับเปลี่ยนก็จะมีเรื่องกิน อ่า กิมจิมากขึ้น โอ้ย กินเกือบ เป ทุ รี้ ก ยว วันเลย เปรี้ยว คือเพราะว่าคุณหมอบอกว่ากิมจิสามารถ สร้างโปรไบโอติก ได้ อ๋อ ช่วยลำไส้ได้ อ่า แต่พอคุณหมอพูดอ่ะผมก็เลยปรับ ต้อง พฤ กิน ติกรรม โอเค ก็คือกินตรงนี้ก็คือหยุดตั้งแต่นมวัวไข่นี่คือหยุดเลยหยุดกินไข่เลย จริงเหรอเวฟ ไม่ได้สักมื้อเลย ยากมากเลยไข่อ่ะ ทั้งไข่แล้วก็พวกอะไรที่บอกว่าสีแดงอ่ะอย่างเช่นพวกข้าวโพด อ่า ธัญพืชพี่หยุดทุกอย่างเลยแล้ว อืม ตั้งแต่ตอนนั้นนะครับ อืม ใช่ ก็หวังว่าค่าเดี๋ยวรอบหน้าถ้าเรามันตรวจอีกนะครับจะได้แบบ ต้องดีขึ้น โอเคดีมากนะครับ ครั เนาะ บ ก็คือเริ่มปรับเปลี่ยนพฤติกรรมถูกไหมครับ ครับ เนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยววันนี้นะครับทางมิสกวันเราจะทำให้มันสปีดอัพเร็วขึ้น นี่ นะค ทา รั ง บ ลัด เนาะ ทางลัด นะครับทางรัฐนิดนึงนะครับเนาะเพราะว่าวิธีเราที่เรารักษานะครับก็คือเราให้สารอาหารทางหลอดเลือดเลยนะครับเพราะฉะนั้นจะดูดซึมเข้าร่างกาย 100%ถูกไหมครับเนาะ 100%เลยนะครับเนาะเพราะว่าสิ่งที่เราไม่ว่าจะเป็นยาหรืออาหารเสริมถ้าเรากินเข้าไป เราก็ไม่รู้ว่ามันจะดูดซึมเข้าร่างกายเท่าไหร่ เท่า ถู ไหร่ กไหมครับเนาะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นทางลัดแล้วก็ได้ผลเร็วกว่านะครับเนาะสามารถตรวจได้หรือว่าดูผลเลือดได้อีกไม่กี่อาทิตย์ไม่กี่เดือน อ๋อ นะ แล้ว ค อ รับ ยู่ได้ เนาะ นานไหมฮะต่อ ก็ ค คราวนี้มันต้องขึ้นกับว่าตัวสุขภาพของแต่ละคนนะครับเนาะถ้าคุณสุขภาพดีอยู่แล้วมาเติมเนี่ยนะครับเนาะมันก็อยู่ได้นาน อืม แต่ถ้าร่างกายคุณขาดเติมเข้าไปมันก็ใช้เร็ว อืม คุณก็ต้องอาจจะมาทุกอาทิตย์นะครับเนาะ อืม เพื่อให้เสริมให้ร่างกายดีมากขึ้น อืม นะครับเนาะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยทางเราก็จะมีจัดซัพพลีเมนต์กลับบ้านให้แต่ละคนด้วยครับ โอเคครับ ดี โอ้ดีเลย ครับ ซึ่งเป็นซัพพลีเมนต์ที่เหมาะเฉพาะกับปัญหาของแต่ละคน ใช่ครับเพราะว่าแต่ละคน เลย สุขภาพมันก็ไม่เหมือนกันถูกไหมครับ แล้วผมมียาฆ่าเชื้อราด้วยไหม แน่นอนครับ ขอบคุณมาก ดีเลย โอ้โหอันนั้นจำเป็นเลยครับ ดีเลย เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เนี่ยของตัวคุณคริสกับคุณเวฟตอนที่เราจะเริ่มทำ IV infusion ครับ ทั้งสองคนก็จะไม่เหมือนกันนะครับเนาะของตัวคุณเวฟเองเนี่ย IV infusion เรามาเน้นเรื่องลำไส้เนาะ fix ลำไส้ถูกไหมครับเนาะ ครับ เป็นหลักนะครับเนาะแล้วก็
อย่างที่บอกไปของคุณเวฟด้วยความว่าคุณเวฟเนี่ยมีความเครียดสะสมจนให้เกิดเหมือนภาษาทั่วไปเรียกว่า burn out syndrome ก็คือล้ามากนะครับเนาะก็วันนี้เดี๋ยวเรามา boost เรื่อง energy นะครับเนาะอันนั้นเมนหลักของคุณเวฟของคุณคริสเนี่ยของเรื่อง IV infusion เราจะเน้นไปทางด้านทำให้ผ่อนคลายนะครับการนอนให้มันดีมากขึ้นแล้วก็อีกอันนึงก็น่าจะเป็นตัวกรดอะมิโนแอซิดเหมือนกันก็คือโปรตีนก็คือยังไงอ่ะก็เข้าร่างกาย 100% 100%เลยดูดซึม 100% เลย ดีเลยกลับไปต้อง นะครับ เล่นฟิตเนสเลยนะเนี่ยไอวีเสร็จปุ๊บกลับไปปั๊มเลยวันนี้ได้โปรตีนมาแล้ว แล้วก็จะใช้เวลาประมาณ 45 นาทีนะครับเนาะอย่างของคุณเวฟแน่นอน เราจัดให้ประมาณ 1 เดือนนะครับเนาะถ้าผ่านไปประมาณ 2 อาทิตย์เนี่ยการขับถ่ายน่าจะดีขึ้นนะครับเนาะแล้วก็ความเครียดเหมือนกัน โอเค นะครับเนาะต้องปรับแต่ว่าก็ต้องไปลดความเครียดที่ตัวเองมีอยู่นะครับเนาะถ้าเราไม่ไปลดสาเหตุเราก็จะแก้ไม่ได้นะครับเนาะของคุณคริสก็มีโปรตีนที่จะให้ไปนะครับเนาะให้กินให้ถึงนะครับเนาะแล้วก็วิตามินดีเนาะถึงแม้ไม่โดนแดดก็เอาไปต้องเสริมด้วย ต้องเข้าไปหน่อย เข้าไปหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะตัวที่ไปทำให้การนอนมันลึกและนานมากขึ้นแต่ละตัวก็อย่างที่บอกไปก็อาจจะใช้เวลาประมาณอาทิตย์กว่า2 อาทิตย์นะครับเนาะพวกนี้ไม่มีผลข้างเคียงนะครับเนาะกินได้ ครับ นะครับเนาะ รู้สึกเข้าเส้นเลือดเลยนะครับปึ๊บ ก็มีอะไรรูทเข้าไปเลย ใช่ เอา รูด แล้ว เข้าไป ไม่ชอบเลยแบบนี้เลย ก็จริงๆแล้วคือมิสควันเขามีหลายอย่างมาก ซึ่งเราก็มีโอกาสได้ลอง IV ตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วมันคือทางลัด ครับ ซึ่งแต่เราก็ยังจะทำทางหลักของเราต่อไปคืออันนี้เหมือนทางโทร เรายังคงมั่นคงในทางเอกของเราต่อไป ครับ แต่ใครที่สนใจอยากจะมีทางลัดแบบนี้ ก็ได้ เพราะว่าก็เป็นการเติมเต็มเหมือนหลอดพลังเรา ครับ บางอย่างมันจะหมด ซึ่งก็มาติดต่อได้นะครับ แต่ว่าถ้าใครที่รู้สึกว่าเอ้ยเข้าไม่ถึง ก็กลับมาใช้ทางเอกแบบพวกเราก็ได้ ครับ ซึ่งเราก็จะมีให้ติดตามกันต่อๆไปในเทปของ Better Me ซึ่งคิด ถูกไหม จะเป็นกินผักอยู่ทุกวันครับ ผมก็ยังคงกินไปเรื่อยๆ โอเคหลังจากทำ IV เป็นยังไงบ้างครับวันนี้ ก็รู้สึกอิ่มๆดีนะครับ ไม่รู้มันอิ่มน้ำหรือมันอิ่มอะไรไปหมด แต่รู้สึกอยากนอนนะครับ แต่มีแบบคงง่วงๆนิดนึงนะ แต่เวลาที่ให้วิตามินแบบเนี้ยผมรู้สึกว่ามันจะมีกลิ่นของวิตามินตรงคอบ้าง ใช่ครับ ใช่ป่ะ จากวิตามิน B ครับ วิตามิน B คอจะแห้ง คอจะแห้งทำให้เราอยากดื่มน้ำมากขึ้น ครับ ใช่ นะครับเนาะ เรียบร้อยครับ ก็พอทำเสร็จแล้วนะครับทางมิสกวานก็มีจัดซัพพลีเมนต์ของแต่ละคนให้ ครับ นะครับเนาะก็อันนี้ของคุณคริสนะครับ ดูกล่องหนาของผมนะ แล้วก็อันนี้กล่องหนาเพราะเยอะกว่านะครับเนาะ นี่ครับได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมซัพพลีเมนต์จากมิสคาวานนะครับยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณมิสคาวานแล้วก็คุณหมอจิมมี่มากๆเลยครับ ขอบคุณครับ ใช่เราได้ สวัสดีครับ ความรู้อย่างครบถ้วน แล้วก็ได้วิธีการไปอย่างครบถ้วนเลยนะครับก็ยังไงก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆด้วยนะครับว่าเราจะหาวิธีการพัฒนาตัวเอง แล้วก็ดูแลสุขภาพตัวเองยังไงต่อไปนะครับที่สำคัญฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวมาเจอกันครับทุกคน บาย ก็ของคุณคริสนะครับก็ถ้าเทียบกับของคุณเวฟก็ยังน้อยโอเคอาจจะไม่ได้เป็นคนทำขนมหวานเหมือนกัน อาจจะมีกินบ้างนะครับเนาะก็ต้องลดก็คงลดยากนะ อาจจะช็อกโกแลตเนี่ยช็อกโกแลตเราเลือกไหมครับว่ากินกี่เปอร์เซ็นต์ความหวานนะหรือกินหมดเลย กินอยู่กับจะเลี่ยนอะ